เล่ห์จราชนตอนที่ 16ไม่อยากรู้ว่าฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าครูฝึกเถิงคือใครเหรอ ถ้าอยากรู้ก็ร่วมมือหน่อย ไซยาไนด์บนมีดสั้นของเขา คุณคงเป็นคนทาใช่ไหม นี่เป็นแค่การคาดเดาของนายไม่มีหลักฐานคือการใส่ร้ายคนคนหนึ่งเมื่ออยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังก็ย่อมที่จะทุ่มสุดตัวนายทำเรื่องแบบนี้เพื่อปกป้องตัวเองฉันเข้าใจได้ แต่ว่าฉันจะไม่ยอมให้นายทำสำเร็จ ถึงคุณจะไม่ได้ยอมรับ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ คุณแค่อยากหลอกผม ดูว่าผมมีหลักฐานไหม นายไม่มีหลักฐานแน่ แล้วคุณมาที่หอพักถึงผิงทำไม สิ่งที่อยู่ในนั้นคงเป็นไซยาไนด์คุณอยากชักนำผู้ที่คาดเดา ให้พวกเขาคิดว่าถึงผิงทายาพิษไว้บนมีดนั้น นายพูดเองเองได้เก่งจริงๆทำให้ฉันต้องมองนายใหม่ 3 วันก่อน รองผบ.ป้องกันเมืองฉางซาจิ้นกัวเฉียงเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ช่วงทางกลับเมืองเสียชีวิต ผู้ก่อเหตุคือคนขับรถส่งเสบียงให้ฐานฝึก เขาชื่อเฉียนต้าไห่ งั้นต่อไปนายอยากบอกว่าเฉียนต้าไห่คนนี้เป็นคนขี้เมาทำไมถึงให้เขาเป็นคนส่งเสบียงใช่ไหม ดูสิ ถ้าคุณไม่ตั้งแง่มาก เราก็คุยกันราบรื่นดีนี่นะ เรื่องของเฉียนต้าไห่นายไม่ต้องถามฉันถ้าอยากรู้จริงๆไปถามเคอจิ้งผิง คุณอยากบอกว่าเฉียนต้าไห่เคยเป็นลูกน้องของหัวหน้าเคอในปฏิบัติการครั้งหนึ่งเขาบาดเจ็บสาหัสเพราะปกป้องหัวหน้าเคอถึงได้ใช้เส้นสายหางานนี้ให้เขา ดูท่านายจะรู้ในสิ่งที่ควรรู้หมดแล้วแต่เฉียนต้าไห่เกี่ยวอะไรกับเรื่องวันนี้ อย่าใจร้อนวันนั้นเฉียนต้าไห่ไปส่งของนอกเมือง เดิมทีเขาไม่คิดจะดื่มเหล้าแต่เถิงผิงกลับเอาเหล้าให้เขา เราเฉียน โอ้ครูฝึก จะ เถิง ไปแล้วเหรอ อ๋อจะไปส่งของที่นอกเมือง อ๋อ นี่นะเหล้านี่เพิ่งเอามาจากบ้านเกิดฉันเอง ของดี ลองชิมดู โอ้โห หืมเอ้ยนี่แหมนี่ไม่เหมาะหรอกมั้งค มี รับ อะไรไม่เหมาะสมเล่าฮะ ดูนายสิ เอาของดีจากข้างนอกมาให้ฉันตั้งเยอะ รับไว้ นี่ รับไว้ ถ้ายังเกรงใจอีกเนี่ย ฉันจะโกรธแล้ว นี่งั้นก็ได้ครับขอบคุณมากนะครับ ไปละ แหมเหล้าฉันดี เฉียนต้าไห่ติดเหล้าเห็นเหล้าแล้วก็อดดื่มไม่ได้แน่ตอนกลับเมืองก็ดื่มไปจนหมดขวดแล้ว ถึงขวดเหล้านี้จะถูกคนอื่นเอาไป แต่ในรายงานชันสูตรพลิกศพก็ยังเขียนไว้อย่างชัดเจน มีแต่เหล้าในกระเพาะของเขา นายเห็นเถิงผิงส่งเหล้าให้เฉียนต้าไห่เหรอ มีคนคิดว่าเอาขวดเหล้าไปก็ปิดบังความจริงได้ แต่เฉียนต้าไห่ดื่มเหิงช้างเหมาไถเหล้านี้มีกลิ่นหอมพิเศษมาก เป็นเพราะจุดนี้ที่บอกว่าคนที่ส่งเหล้าให้เฉียนต้าไห่คือเถิงผิง งั้นเหรอ เหิงช้างเหมาไถผลิตได้น้อยมาก ส่วนใหญ่จะขายแค่ในตำบลเหมาไถ และเถิงผิงก็เป็นคนเหมาไถ หลายวันก่อน ครอบครัวเขาก็ส่งมาให้หลังหนึ่ง ถึงเถิงผิงเคยให้เหล้าเฉียนต้าไห่จะมั่นใจได้ยังไงว่าก่อนเฉียนต้าไห่เข้าเมือง จะเจอจิ้นกัวเฉียงล่ะ เพราะคนที่ขับรถไม่ใช่เฉียนต้าไห่เป็นคุณ ครูฝึกจาง ฉันจะเข้าเมืองขอติดรถหน่อย เอาขึ้นรถครับขึ้นรถเลย นายดื่มเหล้าเยอะขนาดนี้จะขับรถยังไง ไม่เป็นไรครับ ผมขับไหว ไม่เป็นไรได้ไงฉันขับแทนนายนะ เฮ้ย
เอาด้วยไหม นายเห็นฉันขับรถด้วยเหรอ ไม่เห็นอยู่แล้ว แต่นั่งข้างคนขับ มีกลิ่นเหล้าแรงมาก มือขวาของเฉียนต้าไห่ก็ถูกบาดเป็นแผล คุณไม่ได้สังเกตเห็นเลยเหรอ คุณชนรถจิ้นกัวเฉียง ตอนย้ายเฉียนต้าไห่กลับที่นั่งคนขับ คงรีบร้อนเกินไป เลยไม่ได้สังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆ ครูฝึกจางทำไมถึงทำพลาดได้ง่ายๆแบบนี้ล่ะ หลังจากผมกับเหวินเย่หมิงมา คุณสงสัยว่าเรามาตรวจสอบคลื่นวิทยุที่ไม่รู้ที่มาวันนั้น คุณอยากหาแพ้รับบาปอีกอย่างถ้าถึงผิงมีชีวิตอย่างมันอันตรายกับคุณมากแล้วก็ ดังนั้น คุณถึงคิดวิธียืมดาบฆ่าคนได้ คุณต้องพูดแน่ ที่ผมพูดเมื่อกี้เป็นการใส่ร้ายคุณใช่ไหม แต่ผมคือพยานที่คุณทาพิษบนมีดสั้นวันนั้น ถึงผิงแอบชอบเหวินเย่หมิงมาตลอด เขาเห็นเราทำงานเข้าขากันดีและรู้สึกอิจฉามาก คุณรู้จักเขาดี รู้ว่าเขาไม่พอใจ จะต้องท้าทายผมแน่ ถ้าเขาแพ้ก็จะโมโหแบบสุดขีด ขาดสติ จนถึงขั้นคิดอยากฆ่าผม ขอแค่คิดฆ่าผลลัพธ์มันก็มีแค่สองอย่าง ถ้าเขาตาย คุณยืมมือผมกำจัดเขาได้ หรือถ้าผมตาย ในสาขาจะสงสัยว่าถึงผิงเป็นคนทำยังไงก็ไม่มีใครเชื่อเขาหรอกใช่ไหม น่าเสียดาย ข้อสันนิษฐานที่ยอดเยี่ยมของนาย จะไม่มีใครได้ยิน ฆาตกรที่ฆ่าปาเกอร์ซ่อนอยู่ที่นี่ใช่ไหม หัวหน้าของคุณเป็นใครกัน นายเคยเจอแล้วไง เ
วีรบุรุษไม่ใช่เหรอ นายไม่ต้องหลอกถามฉัน อยู่ที่นี่นายจะไม่ได้อะไรไปแน่ จับเป็นก็ยากอยู่แล้ว แต่กลับมาถูกฆ่าตายซะได้ ลืมแล้วเหรือว่าฉันบอกพวกนายว่ายังไง ก่อนทำภารกิจฉันบอกนายว่าต้องไว้ชีวิต บอกครับ หมากินสมองไปเหรอ เขาเป็นอะไรไป พี่ชายคนนี้เห็นจางหัวเล็งปืนไปที่หัวหน้าแผนกหลิง ร้อนใจ ก็เลยฆ่าเขาทิ้งทันที หัวหน้าแผนกหลิงก็เลยโกรธเอา กลับสาขาค่อยว่ากัน ครับ น่าเสียดาย ถ้าจางหัวไม่ตาย อาจช่วยเปิดเครือข่ายข่าวกรองของคนญี่ปุ่นได้ อยากย้าย เสียแรงเปล่านะ น่าเสียดายมาก ถึงพิงกับจางหัวก็เป็นสายลับที่เก่ง ก็ไม่ได้น่าเสียดาย คนทรยศชาติควรพบจุดจบแบบนี้ คือว่า ถึงพิงแอบชอบคุณนะ เรื่องนี้รู้ใช่ไหม นั่นเรื่องของเขา ไม่เกี่ยวกับฉัน คุณไม่เหมือนผู้หญิงเลย ผู้หญิงน่ะ พอรู้ว่ามีคนแอบชอบ จะต้องแอบดีใจ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสวย แต่คุณน่ะแข็งทื่อแบบนี้ตลอดเลย วันๆนอกจากงานก็คืองาน หรือว่านอกจากงานก็ไม่มีงานอดิเรกอื่นเลยอย่างนั้นเหรอ นี่คือตัวตนฉัน ถ้าคุณไม่ชอบใจก็ต้องทน ฉันไม่คิดเปลี่ยนแปลงเพื่อใคร ได้ แต่ว่านะ ถ้าทางโหดดุดันของคุณแบบนั้นน่ะก็น่ามองดี ยังไงซะ ดอกไม้มีพิษก็คือดอกไม้ มาค่ะแม่ ค่อยๆนะอ๋อแม่ แม่ แม่ แม่คะแย่แล้วแย่แล้วแม่คะแม่ พี่สะพ้ยคุณป้าเป็นอะไรไปอ่ะพาเขาไปโรงพยาบาลเถอะ โรคเก่าของแม่ คิดไม่ถึงว่าช่วงนี้จะกำเริบอีก แม่คะนอนพักก่อนฉันจะไปซื้อยาให้แม่ เสี่ยหวง นายไปกับฉันใส่ชุดตำรวจซะ ก็ได้ครับ คุณขายยาปลอมใช่ไหม แม่สามีฉันกินแล้วไม่หาย อาเจียนตลอด อาเจียนจนหน้าซีดแล้ว เห็นใช่ไหมเสี่ยวหวง ใช่ คุณนายถังครับ นี่คุณใส่ร้ายผมนะยาของผมจริงอยู่กับทองแท้นะ อาการป่วยคุณนายใหญ่ ผมบอกคุณตั้งนานแล้ว หลายปีนี่เธอเจ็บป่วยเรื้อรังหมดทางยาประคองอาการก็แค่ทำให้เขาอยู่ต่ออีก2 ปีนะครับ คุณพูดเป็นไหมเนี่ย ป่วยแล้วไม่รักษาเหรอ ถ้าหากแม่คุณป่วย จะให้รอความตายที่บ้านเหรอ ผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น ผมบอกทุกคนว่า ความกตัญญูของ ไป คุณ เรียกเขาเข้ามา แค่ สิ ทีเดียวในนี้เลยเนาะ สมุนไพรที่เพิ่งเข้ามา ฉันดูแล้วไม่เข้าใจ คุณดูให้ที อ๋อได้ งั้นฝากตรงนี้ด้วย ผมจะเข้าไปดูหน่อย คุณนายถังดื่มชาค่ะ คุณนายถัง เขาพูดไม่เป็น คุณอย่าถือสาเขาเลยค่ะ ถ้าแก่เนี้ยงั้นว่ามาสิ คุณจะทำยังไง เรื่องนี้ต้องจัดการให้คุณแน่นอน คุณนายจิน มีอะไรจะสั่งครับ แม่ของหัวหน้าถัง
ป่วยหนักมากเหรอ เอ้ยยาแค่ช่วยประคองอาการ ไม่กินยาก็ตายนานแล้ว แต่ว่ามีชีวิตอยู่ต่อ ก็ทรมานน่าดู งั้นให้ยาดีๆกับเขาหน่อย คุณหมายความว่า อย่าปล่อยให้เขาตายเด็ดขาด ให้ป่วยหนักอีกหน่อย ดูร้ายแรงเท่าไหร่ยิ่งดี ห้องทำงานหัวหน้าสาขา ตอนนี้ดูแล้ว เครือข่ายข่าวกรองขนาดใหญ่นี้ ครอบคลุมทุกซอกทุกมุมของฉางซาแล้ว นอกจากคนพวกนี้ที่รู้แล้วจะมีใครอีก พวกเขาอยู่ที่ไหน ส่งข่าวอะไรออกไปทุกวันล้วนเป็นปัญหาที่เคยจิ้งผิงต้องทำความเข้าใจโดยด่วนอย่างไม่ต้องสงสัย เรื่องซ่อนอยู่ในที่ลับควบคุมเครือข่ายใหญ่นี้ไว้ และคนที่เอากุญแจไขรหัสของปาเกอไป เป็นใครกันแน่ เข้ามา เขาล่ะ ตายแล้ว พูดมา เขาเล็งปืนมาที่ผม ถูกคนซุ่มยิงตายครับ ไม่ได้บอกคนของนายหรอว่าจับเป็น ผมลงโทษเขาแล้วครับ เป็นความบกพร่องในหน้าที่ของผม ผมยินดีรับผลที่ตามมา หัวหน้า เหตุการณ์ตอนนั้นคนซุ่มยิงไม่มีทางเลือก จางหัวบ้าไปแล้วจะฆ่าคนให้ตาย ถ้าเขาไม่ยิง หัวหน้าหลิงอาจมีอันตราย นี่เป็นคำอธิบายที่ไม่ได้เรื่องเขาแค่ลงมืออย่างระวัง ผลลัพธ์จะไม่ออกมาแบบนี้ รู้ไหมผลลัพธ์ในครั้งนี้หมายถึงอะไร คว้าน้ำเหลว ฉันไม่อยากได้ศพ แต่เป็นคนที่ช่วยฉันเจาะเครือข่ายข่าวกรองญี่ปุ่นได้ จางหัวตายไปอย่างไร้ค่ามากตั้งแต่ปาเกอกลับมาฉางซา เราก็ได้แต่ย่ำอยู่กับที่ ผลงานอย่างเดียวที่ได้มา เป็นสิ่งที่อินหงเซินหามาได้เอง พวกเธอเป็นคนที่ฉันให้ความสำคัญที่สุด แต่ผลงานในตอนนี้ น่าผิดหวังมาก ฮัลโหล หัวหน้าคือ ยังไม่คืบหน้าอีกเหรอ ยังตามสืบอยู่ครับ ไม่ต้องพูดแก้ตัว ผมต้องการเวลาที่แน่นอน เรื่องนี้มันซับซ้อนมาก ผมยังให้เวลาที่แน่นอนกับท่านไม่ได้ครับ คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้มีคนตายในสนามรบไปเท่าไหร่ ต้องเร็ว เร็วได้แค่ไหนก็แค่นั้น หัวหน้า คุณไม่ต้องห่วง ปฏิบัติการครั้งนี้ยังพอมีอะไรบ้าง ฉันเช็คประวัติการโทรของหัวหน้าจางพบว่าวันที่จิ้งกัวเฉียงตาย เขาได้รับสายที่น่าสงสัย ถ้าคนที่โทรเป็นพรรคพวกของจางหัว งั้น ในมือเราก็ยังมีคนเป็นๆอยู่ แค่เขายอมพูด จะมีส่วนช่วยภารกิจต่อจากนี้ของเราอย่างมาก ก็ต้องตรวจสอบสิ แต่ไม่ได้คาดหวังอะไร พอจิ้นกัวเฉียงตาย คนที่โทรเข้ามาเขาต้องหายตัวไป ตอนนี้เกิดเรื่องขึ้นกับจางหัวแล้ว คนในสายนี้ของเขาต้องหายตัวไปแน่ ยังคงเป็นแบบที่ฉันพูดเมื่อกี้ มีแค่พวกเราที่ย่ำอยู่กับที่ ผมมีความคิดอยู่อย่างหนึ่ง ว่ามา จางหัวบอกว่าผมเคยเจอหัวหน้าเขา นั่นเพราะเขาอยากให้คุณวอกแวกจะได้จับคุณได้ง่าย เลยพูดออกมาเพื่อกลบเกลื่อนเลย ผมก็คิดแบบนั้น แต่กลับมาคิดอีกทีคำพูดเขามีความหมายลึกซึ้งมาก ความจริงเป็นเท็จ เท็จเป็นความจริง ถึงเขาจะพูดออกมาเพื่อกลบเกลื่อน แต่ก็ส่งข่าวกรองที่สำคัญมาก หมายความว่านายอาจจะรู้จักหนึ่งในพวกเขา เพราะงั้นผมแค่ต้องนึกถึงคนที่เจอในช่วงนี้ คัดคนที่เป็นไปได้ออกมาให้หมด พวกเราค่อยตรวจสอบอย่างตรงจุด น่าจะมีความคืบหน้า งั้นคุณเร่งมือหน่อย ถ้าคุณยังมีเบาะแสอะไรอีก ทางที่ดีพูดมาให้หมด ถ้าเป็นเพราะความอวดดีของคุณส่งผลต่อการสืบสวนเรื่องทั้งหมด ค
คุณเน่ะรับผิดชอบผลลัพธ์ไม่ไหวแน่ หัวหน้าหลิงตั้งแต่ผมเข้าฐานฝึกถึงตอนนี้ นอกจากนอนเข้าห้องน้ำทุกการเคลื่อนไหวของผมเปิดเผยโปร่งใส ผมเป็นคนค้นหอพักของเถิงผิง แต่เขาเป็นแค่คนตัวเล็กๆ ไม่มีคุณค่าอะไร หอพักห้องทำงานของจางหัวกับเหวินเย่หมิงก็ตรวจสอบมาแล้ว ผมไม่เคยเข้าไปยุ่งเบาะแสที่ผมมีไม่เยอะไปกว่าคุณ คุณจะให้ผมพูดอะไร ผมไม่ได้หมายถึงจางหัว ผมอยากรู้เหตุผลที่แท้จริงที่คุณไม่มอบสมุดรหัส ถ้าผมไม่พูด จะให้หัวหน้าขังผมไว้อีกเหรอ ใช่ เพราะคุณไม่อยากถูกขัง คุณมีเรื่องที่ไม่ยอมให้คนอื่นไปทำแทน ไม่ใช่เหรอ หัวหน้าหลิง เขาก็เป็นคนแบบนี้ หวนเย่หมิงอย่าพูดแทรกผมถามเขาอยู่ เลิกทะ พู เลาะ ด กั มา นได้แล้ว ฉันให้พวกนายมีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ต้องเห็นแก่ส่วนรวมเป็นหลัก วินหงเซินรีบเอารายชื่อผู้ต้องสงสัยมาให้ฉัน แล้วฉันจะแยกแยะคนพวกนี้เอง ฉันจะเป็นคนกำหนดแผนปฏิบัติการทั้งหมดเอง ครับ เรื่องที่เราคุยกันทั้งหมดในวันนี้ เก็บเป็นความลับ ค่ะ ครับ ซาลาเปาจ้าซาลาเปาเชิญจ้าร้อนๆเชิญจ้า วันนี้ฉันได้รับสายร้องเรียนมา บอกว่าหลี่เมี่ยวหานมั่วกับผู้ชายที่มีเมียแล้วในห้องส่วนตัว หัวหน้า มีคนรายงานจริง ๆ เหรอ วันนี้อยู่ดีๆ ก็ได้รับสายร้องเรียนตั้งเยอะ ฉันบันทึกไว้หมดแล้ว จะเขียนยังไง ก็เป็นเรื่องของฉัน ต่อไปถ้ามีคนสืบสายร้องเรียนนี้ขึ้นมา นายไม่พูดฉันไม่พูด ถึงสืบจนเจอเขา ก็ไม่มีใครเข้าใจ เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วหัวหน้า ผมก็รู้ดีชั่ว คุณทำทั้งหมดเพื่อผม ถ้ามีคนสืบขึ้นมา ตีให้ตายผมก็ไม่หักหลังคุณเนี่ย เช่นายพูดแบบนี้แรงไปนะ ฉันแค่เตือนปากนาย อย่าดื่มเหล้าแล้วก็เอะอะโวยวายพูดไปเรื่อย ถ้าเกิดหน่วยข่าวกรองรู้เข้าใครก็รับผิดชอบไม่ไหว ได้ครับ วางใจเถอะหัวหน้า โรงแรมฉางซา ต่อไปต้องระวังหน่อยนะ ถ้าครั้งหน้ามีคนรายงานอีกอะจะไม่ผ่านไปง่ายแล้วนะ ครับ คือว่าลำบากพวกคุณแล้วครับ คนที่ร้องเรียนแค่บอกว่า หลี่เมี่ยวหานมักจะสวมสู่กับผู้ชายที่มีเมียแล้วในห้องส่วนตัว รายละเอียดไม่ได้บอกว่าเป็นใคร ผมสงสัยอยู่นะ เป็นใครกันแน่ ห้องส่วนตัวเอาไว้ใช้คุยธุระ ตอนที่ลูกค้ามาก็มีพนักงานอยู่ด้วย ไม่ได้มั่วสุมที่อื่น งั้นเขาต้องไปล่วงเกินใครเข้า มีคนเล่นงานเขาอะ ครับ เขาไม่ได้มั่วสุมอยู่ที่นี่ แต่ไปมั่วสุมที่อื่น มีคนอยากเล่นงานเขาน่ะสิ นี่เราก็พลอยโดนลูกหลงไปด้วย ก็จริงอะคนที่มาเจอเขามีใครบ้างล่ะ ผมก็ไม่ได้รู้จักทั้งหมด มีผู้กำกับแซ่หลิว ผู้ผลิตหนัง2-3 คน โอ้ ประธานจงของหอการค้าก็มาบางครั้ง ประธานจง ใช่ครับ จงฟางเหรอ ใช่ครับ ใช่ครับ ได้เข้าใจแล้ว แค่นี้นะ ได้เลยครับกลับดี อ่ะ ๆครับ คุณย่าคะยาใช้ได้ผลก็พอ กินหมดแล้วก็บอกฉัน ฉันค่อยซื้อให้อีก โอ้ย จะให้เธอสิ้นเปลืองได้ยังไง เธอบอกหมอแพทย์แผนจีน และร้านยาที่ขายยากล่อมประสาทกับหงฉี ต่อไปเรื่องแบบนี้ ให้เขาจัดการเองเถอะ ได้ ดื่มชาก่อนเถอะ ขอบคุณค่ะคุณย่า มีหลานแผลคุณดีขึ้นกว่าเมื่อวาน หายบวมแล้ว ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก เพราะคุณนั่นแหละตกใจเกินเหตุเฮ้ย หนูมีหลาน ถ้าอยู่ที่นี่ตัวคนเดียวก็โดดเดี่ยวน่าดู ต่อไปมานั่งเล่นที่บ้านบ่อยๆฉันยินดีมาอยู่แล้วค่ะ ที่นี่เหมือนบ้านมากเลยค่ะ เดิมทีก็เป็นบ้านอยู่แล้วพอเธอมาแล้ว จะได้คุยเป็นเพื่อนฉันเยอะๆ อีกอย่างนะทั้งหงฉีหงเซินพวกเขาเข้าๆออกๆทั้งวัน ถึงยังไงก็เป็นเด็กผู้ชาย เรื่องบางอย่างก็พูดกับพวกเขาไม่ได้ ได้ค่ะ แค่คุณไม่รังเกียจ ต่อไปฉันจะมารบกวนบ่อยๆ รบกวนอะไรกัน ฉันยินดีมากเลย คุณย่ากลับมาแล้วครับ อ๋อเซินกลับมาแล้วเหรอ ดูสภาพแกสิ
แค่ดูก็รู้แล้วว่าไม่ได้ไปลำบาก ผมไปฝึกอบรม ไม่ได้โดนทรมาน จะลำบากได้ไงอะ นายไม่โดนทรมานแต่ไปทำไร่ไถนามาแน่สกรปรกมากจริงๆนะ เร็ว ไปเปลี่ยนชุด เพราะไม่ทันระวังเสื้อเลยเปื้อนฝุ่นนะงั้นคุณย่า ผมขึ้นไปเปลี่ยนชุดนะครับ มีหลาน คุณนั่งก่อน คุณย่า ผมไปช่วยเขาเปลี่ยนชุดนะครับ เธอดูสองพี่น้องนั่นสิ พอเจอหน้ากัน ก็ทะเลาะกัน แต่ในใจรักกันมาก โตป่านนี้แล้วยังทำตัวเหมือนเด็ก มาเราดื่มชากันมา พี่ หลอกคนอื่นทำไมนะ หลี่เมี่ยวหาน มีข่าวแล้ว เร็วไปไหม ฉันมีเพื่อนชื่อกังจือ เป็นหัวหน้าหน่วยเดินรถกวางอี้ เขามีลูกน้องอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว หน่วยเดินรถกวางอี้ ก็แบ่งเขตกัน สถานที่ระดับสูงที่หลี่เมี่ยวหานเข้าออกบ่อยๆ กังจือเป็นคนดูแลเขตนั้นพอดีเลยละเฮ้ช่วงนี้หลี่เมี่ยวหานแอบนัดพบกับใคร กังจือบอกฉันหมด ฉันบันทึกไว้ในสมุดเล่มนี้อย่างละเอียด อีกอย่างฉันมีเพื่อนอีกคนชื่อเหลาลู่ เขาถนัดการสืบข่าวที่มีลับลมคมในที่สุด สิ่งที่เขาบอกฉันเขียนไว้ในนั้นหมดแล้ว เป็นยังไง มีความละเอียดที่สุด เจาะจง มีประโยชน์มาก ละเอียดมากจริง ๆ แต่ว่าพี่ ข้อมูลที่มีค่าไม่ค่อยเยอะ หา ชีเหวินจื้อหลบหนี พี่ เฮ้ย ครั้งนี้พี่ช่วยผมได้มากเลย หา ขอบ เฮ้ย คุณเลย ฉันยังมีประโยชน์นะ ช่วยนายในช่วงเวลาสำคัญ ใช่ไหม แน่นอนสิ พี่ผมอยู่ที่ฉางซา เป็นคนใหญ่คนโตมีความสามารถมาก มา ทุบหลังให้คนใหญ่คนโตหน่อย อ๋อ อ่ะประจบน้อยๆหน่อยอ๋อนายเพิ่งจะบอกว่าข้อมูลไม่ได้มีค่ามากไม่ใช่เหรอทำไมบอกว่าฉันช่วยนายไว้ล่ะ หลีเมี่ยวหานกับชีเหวินจื้อลักลอบมีความสัมพันธ์ ข้อมูลนี้สำคัญมาก การที่เธอซื้อซิก้าจำนวนมาก เดิมทีไม่ได้เป็นอันตราย เพราะเธอเป็นสาวสังคมคนดังในฉางซา จุดสำคัญที่ผมสงสัย คือผู้ชายบางคนที่รับซิก้าของเธอ ข้อมูลนี้สร้างพิกัดให้ผม พิกัดอะไร หลีเมี่ยวหานมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องที่น่าสงสัยที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ชีเหวินเจิ้อหลบหนีไป ปาเกอร์ถูกฆ่า จิ้นกัวเฉียงเจออุบัติเหตุ คนคนหนึ่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องน่าสงสัยมากขนาดนี้ได้ยังไง นอกจากว่า เขาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ให้ตาย ฉันรู้จักหลี่เมี่ยวหานมาหลายปี คิดไม่ถึงจริงๆว่า เขาจะเป็นหมาของคนญี่ปุ่น เอ๊ะ แต่เธอไม่น่าใช่ฆาตกรที่ฆ่าปาเกอร์ละมั้ง นายบอกว่าเห็นรอยรองเท้าหนังของผู้ชายบนขอบหน้าต่างห้องน้ำไม่ใช่เลย ก่อนหน้านี้ผมไม่เข้าใจว่า ชีเหวินจื้อถูกหักหลังได้ยังไง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า คนคนนั้นหักหลังชีเหวินจื้อผ่านทางหลีเมี่ยวหาน ที่จิ้นกัวเฉียงเจออุบัติเหตุมี2 สาเหตุ ข้อแรกเพื่อใส่ร้ายคนญี่ปุ่น เป้าหมายของพวกเขาคืออยากให้คนที่สนใจเรื่องนี้เชื่อว่าจิ้นกัวเฉียงคือฆาตกรที่ฆ่าปาเกอร์ ข้อ 2 หลีกเลี่ยงคนที่เริ่มสงสัยหลีเมี่ยวหาน ถ้าเธอโดนจับได้ คนที่อยู่เบื้องหลังเธอจะมีอันตรายมาก งั้นนักฆ่าคนนั้นที่เราเห็นที่โรงน้ำชาหงอิ้นไม่ใช่คนที่นายพูดถึง เขาเป็นแค่คนทำงาน ถูกต้อง นักฆ่าคนนั้นอยู่สายเดียวกับเขา และคนที่พวกเราต้องหา ก็คือหัวหน้าของเขา พี่ผมไม่หิวน้ จริงสิ ก่อนนายกลับมาเสี่ยวหวงโทรหาฉัน เขาบอกว่าหลี่เมี่ยวหานมีห้องส่วนตัวที่โรงแรมฉางซา เอาไว้ใช้คุยเรื่องงาน มีคนใหญ่คนโตมากมาย มักไปที่นั่น และยังมีอีก2-3 คนที่เข้าร่วมงานเลี้ยงระดมทุนคืนนั้น ฉันคิดแบบนี้นะ หลี่เมี่ยวหานนัดพบคนพวกนี้ต่อหน้าคนอื่น ถ้าอย่างนั้นคนพวกนี้ก็ไม่น่าสงสัยแล้วใช่ไหม คงตัดออกได้แล้วสินะ ำมีใครบ้างล่ะ คนคุ้นเคยนะแต่ยังจำคนที่บอกว่า
พ่อของเราเป็นคนขายชาติในงานเลี้ยงได้ไหม สุยเหิง ลูกชายสองคนของหวินมู่จือใจกล้าจริงๆ พ่อทำพลาดตอนแก่อย่ามีหน้าเจอผู้คนอีก ไอ้สารเลวนั่นละเข้าร่วมหุ้นกับบริษัทภาพยนตร์ตอนนี้เป็นเจ้านายคนหนึ่งของหลี่เมี่ยวหานแล้วก็ประธานจงของหอการค้าฉางซาคบค้ากับหลี่เมี่ยวหานแบบส่วนตัวก็เลยนัดพบหลี่เมี่ยวหานที่ห้องส่วนตัวบ่อยๆสุยเหิงเพิ่งประสบความสำเร็จใน2 ปีนี้ฉันไม่ค่อยรู้จักเขาแต่ว่าจงฟางประธานหอการค้าฉันเคยติดต่อกับเขาเป็นคนมีหน้ามีตาชื่อเสียงไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่ค่อยแย่ 2 คนนี้ ก็อยู่บนสมุดเล่มนี้ด้วย แตกต่างตรงที่ เธอไม่ได้พา2 คนนี้กลับไปค้างที่บ้าน งั้นพิสูจน์อีกมุมหนึ่งได้ไหมว่าความสัมพันธ์ของ2 คนนี้กับหลี่เมี่ยวหานไม่ได้ลึกซึ้งมาก ไม่ใช่ พี่ บางครั้งความสัมพันธ์ที่ยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งเป็นการเสแสร้ง2 คนนี้ยังตัดความน่าสงสัยออกไปไม่ได้ เข้าใจแล้ว คุณชายใหญ่ คุณชายรอง กินข้าวได้แล้วครับ เดี๋ยวไป ไป มามีหลาน เธอต้องกินเยอะๆนะ ค่ะ เธอน่ะผอมไปหน่อย ผู้หญิงผอมเกินไปไม่ค่อยดีหรอกนะ ขอบคุณค่ะคุณย่า จิงวี กินข้าวเสร็จแล้ว ถ้าเธอไม่มีธุระอะไรฉันเลี้ยงหนังเธอนะ เลี้ยงหนังฉันเหรอคะ หัวหน้าพยาบาลให้ตั๋วหนังมา2 ใบ ฉันหาคนไปกับฉันไม่ได้ เธอไปกับฉันเถอะ เดี๋ยวฉันยังต้องทำงานน่ะงั้นก็ให้คุณชายใหญ่ไปเป็นเพื่อนสิคะ วันนี้เขาว่างมากค่ะ อืม ผู้หญิงคนนี้หน้าบาง แกตามไปด้วย เขาจะได้สบายใจ โรงภาพยนตร์ไปเหอะ ผมขอโทษจริงๆ หวังว่าต่อไป คุณจะหาคนรักในอุดมคติได้ครับ ไม่ อย่าไปนะ ขอบคุณค่ะ นี่เป็นของปลอมทั้งนั้น หนังเนอะคุณ ที่จริงแล้วดูหนังก็เพื่อความสุข คุณไม่ต้องจริงจังขนาดนี้หรอก แต่เธอแสดงดีมากนะ เหมือนเป็นเรื่องจริงเลย ที่จริงเมื่อก่อนฉันชอบเธอมาก ถึงขั้นจินตนาการว่า ถ้าได้เจอเธอ กินข้าวกับเธอสักมื้อก็คงดี ก็ไม่ยากนี่ ผมช่วยนัดเธอให้คุณได้ รอให้พวกคุณกินข้าวแล้ว ถามต่อหน้าเธอว่าชอบผู้ชายแบบไหน โอ้เสี่ยวเซินไม่เป็นไรใช่ไหมกระแทกไหม พี่ผมไม่เป็นไร มีเรื่องด่วนต้องไปทำ พี่ไปส่งคนมีหลานกลับบ้าน ได้ ผมไปก่อนนะ ใน พี่ ระ วา วั ง ง ใจ ตัว เธอ ด้วยนะ รีบกลับบ้านล่ะ ได้ ใครน่ะ ผมเอง คุณมาทำอะไร ผมมาเพราะมีธุระกับคุณ ผมมีธุระจริง ๆ ถ้าคุณไม่ฟังจะต้องเสียใจแน่
พูดมาได้เลย พูดจบก็ไปซะ ตกลงว่ามีเรื่องอะไรไหม ผมพบความคืบหน้าที่ใหญ่มากมา2 อย่าง ดีพูดมา ดูสิ มีแค่งานที่ทำให้คนสนใจได้จริงๆ ผมมาบ้านคุณครั้งแรก คุณไม่ต้อนรับผมเลยเลี้ยงน้ำผมสักแก้วสิ ได้ ผมดินเอง ข้อแรก ผมแน่ใจว่าหลีเมี่ยวหานคือสายลับญี่ปุ่น ข้อ 2 ฆาตกรที่อยู่ร้านน้ำชาโป๋หย่าในวันนั้น น่าจะเป็นคนรักตัวจริงของหลีเมี่ยวหาน ความสัมพันธ์ของพวกเขา2 คน คุณโยงเรื่องนี้ได้ยังไง เมื่อกี้ผมไปดูหนังของหลีเมี่ยวหาน ในนั้นมีฉากหนึ่งที่เธอถูกคนรักหักหลัง เธอเสียใจแล้วมองด้านหลังของคนรัก ฉากนี้แสดงได้ดีมาก สายตาที่เธอมองคนรักในหนังทำให้ผมนึกถึงท่าทางเมื่อวันนั้นที่หน้าโรงแรมฉางซาเลย ตอนเธอมองจิ้นกัวเฉียง สายตาไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ปลอมมาก แต่ตอนมองนักฆ่าคนนั้น กลับมีเยื่อใยอยู่บ้าง ถูกต้อง นี่ก็สมเหตุสมผล ในที่เกิดเหตุทางรถยนต์ของจิ้นกัวเฉียง คนที่ใช้เศษกระจกฆ่าเขาตาย คือนักฆ่าคนนั้น เขาสามารถใช้วิธีอื่นทำให้จิ้นกัวเฉียงตายได้ แต่กลับเลือกวิธีการตายที่เจ็บปวด และดูหมิ่นที่สุด เขาระบายความแค้น นี่ยืนยันการคาดเดาของผมกับหัวหน้า จางหัว รู้ว่าผมเคยเจอพรรคพวกของเขาเลยใช้สิ่งนี้มาหลอกให้ผมหลงกล ถ้ารู้ละเอียดขนาดนี้ ดูเหมือนเธอกับคนที่วงการอยู่เบื้องหลัง มีสัมพันธ์ลึกซึ้ง คุณช่วยพิจารณาหน่อยได้ไหม พอจะให้โอกาสผมได้อยู่เคียงข้างคุณ ได้ไหม บางทีผมอาจปกป้องคุณได้ มอบครอบครัวให้คุณได้ ที่จริงคุณไม่ต้องอิจฉาพวกเขา คุณก็จะได้รับความรู้สึกแบบนี้ เพราะว่าคุณก็เป็นผู้หญิงที่ควรค่าแก่การทะนุถนอม ต่อให้คนที่ได้รับความรู้สึกนี้จะไม่ใช่ผมก็จะรู้สึกดีใจกับคุณ เมื่อคืนตอนที่ผมพยุงคุณ รู้สึกแขนของคุณเย็นนิดหน่อย ตอนนี้เป็นฤดูร้อน เมื่อคืนก็ไม่ได้หนาวมาก แต่แขนของคุณก็ยังเย็นมาก แสดงว่าเลือดลมของคุณพร่อง เจียวเป็นของดี กินแล้วดีต่อสุขภาพ ในฐานะที่เป็นสายลับห้ามมีความรู้สึกเด็ดขาด โดยเฉพาะตอนที่ปฏิบัติภารกิจ การมีความรู้สึกกับเป้าหมาย เป็นเรื่องที่อันตรายมาก ไม่เพียงแต่ทำร้ายตัวเอง ยังทำร้ายเขาด้วย ภาพนั้นของคุณอูไม่แค่เอาคำสั่งกับฉัน เขายังเตือนฉันอีกว่าห้ามมีความรู้สึกกับหงชีเด็ดขาด ผมจะระวังความปลอดภัย ผมจะระวังความฮะมีหลาน มีอะไรเหรอ วินหงชี อย่าเสียแรงเปล่าเลย ระหว่างเราเป็นไปไม่ได้ อ๋อ มีหลาน อย่าเข้าใจผิด ผมไม่ฝืนใจคุณหรอก คุณดูแลฉันทำให้ฉันลำบากใจมาก ฉันไม่เคยคิดว่าจะกลายเป็นคุณนายน้อยของตระกูลใหญ่ ฉันเกิดมาต่ำต้อยความรู้น้อย ฉันไม่อยากถูกเพื่อนๆของคุณหัวเราะเยาะฉันกับคุณนายน้อยคนอื่นก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ฉันเข้ากับชีวิตของคุณไม่ได้ อีกอย่างคุณก็พูดแล้ว
เลือดลมฉันพร่อง ร่างกายแบบนี้เกรงจะตั้งครรภ์ได้ยาก ฉันอาจมีลูกไม่ได้ ฉันรับหน้าที่ในหญิงของตระกูลไม่ได้แล้วค่ะ อ๋อมิลัน เรื่องพวกนี้ไม่สำคัญ ผมสนใจแค่สุขภาพคุณ เรื่องอื่นผมไม่สนใจก็ได้ แต่ฉันสนใจ การอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ ฉันเครียดจนบ้าแน่ ความรู้สึกที่คุณมีต่อฉันจะอยู่ได้นานแค่ไหน สักวันหนึ่ง คุณจะพบว่าฉันไม่ใช่คนดี ฉันอาจแย่มาก คุณจะหมดรักฉัน ถ้าคุณไม่ใช่คนตระกูลอิน ไม่ใช่คุณชายใหญ่ตระกูลอิน คุณจางหัวเป็นเพื่อนสนิทของผม